ท่านผู้ชมครับคดีของทักษิณชินวัตรมาตรา112เมื่อวานนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญก็มีการพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็เอ่อเรื่องของทักษิณไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญคดีของทักษิณเนี่ยอยู่ที่อัยการสูงสุดนะอยู่ที่อัยการสูงสุดแล้วก็ทักษิณนั้นได้ยื่นร้องขอความเป็นธรรมไปที่อัยการสูงสุดอีกรอบหนึ่งฉะนั้นเราก็กำลังลุ้นอยู่ว่าวันที่18มิถุนายนนี้อัยการสูงสุดที่แถลงไปแล้วเมื่อวันที่29พฤษภาคมว่าสั่งฟ้องทักษิณในความผิดมาตรา112ฉะนั้นวันที่18นี้ก็จะต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าหนังสือร้องขอความเป็นธรรมของทักษิณนั้นอัยการสูงสุดจะทำยังไงบ้างก็มองว่าอาจจะต้องพิจารณาบ้างก็มองว่าไม่จำเป็นแล้วเพราะอัยการสูงสุดสั่งฟ้องไปแล้วนะสั่งฟ้องไปแล้วแล้วนายคนนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมแล้วด้วยนะฮะตอนนี้สั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยอัยการสูงสุดไม่สามารถกลับมาได้แล้วต้องทำเรื่องต้องเดินหน้าต่อส่งทักษิณฟ้องศาลนะฮะมีความเห็นจากอดีตอัยการสูงสุดคุณตระกูลวินิจชัยภาคนะฮะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าเขาบอกว่าเมื่ออธิบดีอัยการชี้ขาดให้ฟ้องคดีตามความเห็นแย้งของอธิบดีกรมตำรวจแล้วคำสั่งชี้ขาดให้ฟ้องคดีของอธิบดีกรมอัยการเป็นอันถึงที่สุดพนักงานอัยการต้องฟ้องไปตามนั้นไม่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ให้อำนาจอธิบดีกรมอัยการหรือฟื้นคดีขึ้นมาชี้ขาดใหม่ได้อธิบดีกรมอัยการจึงไม่มีอำนาจที่จะชี้ขาดกลับคำสั่งของตนได้อีกนี่นะฮะก็หมายถึงว่าเมื่อมีคำสั่งฟ้องแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถกลับมาได้แล้วนะต้องเดินหน้าต่อไปไม่สามารถที่จะมาลื้อคดีมาดูใหม่มาเปลี่ยนคำสั่งใหม่ไม่ได้แล้วต้องเดินหน้าต่อไปนี่นะอันนี้เป็นความเห็นของอดีตอัยการสูงสุดทางคุณตระกูลนะครับนี่นะฮะว่ายังไงก็ตามแต่นั้นมันกลับมาไม่ได้แล้วนะครับนี่นะคุณตระกูลวินิจฉัยภาคนะครับระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดส่วนที่6การร้องขอความเป็นธรรมนะฮะเขามีเนื้อหาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะการสั่งคดีกรณีร้องขอความเป็นธรรมกรณีผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาหรือบุคคลอื่นใดเพื่อประโยชน์ของผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อพนักงานอัยการโดยอ้างว่าผู้เสียหายไม่ได้รับความเป็นธรรมจากพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการให้พนักงานอัยการพิจารณารับคำร้องขอความเป็นธรรมไว้พิจารณาทั้งนี้กรณีที่ผู้ต้องหาซึ่งได้รับการปล่อยชั่วคราวลงลายมือชื่อรับทราบวันนัดไว้ได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมผู้ต้องหานั้นต้องแสดงตนต่อพนักงานอัยการในขณะยื่นหนังสือการร้องขอความเป็นธรรมหากเป็นประเด็นที่ผู้ร้องเคยขอความเป็นธรรมและพนักงานอัยการได้เคยพิจารณาไปแล้วนะฮะหรือมีลักษณะเป็นการประวิงคดีให้ล่าช้าให้ทำบันทึกข้อความเสนอความเห็นพร้อมเรื่องร้องขอความเป็นธรรมและสำเนารายงานการสอบสวนเสนอตามลำดับชั้นถึงอธิบดีอัยการพิจารณาสั่งยุติเรื่องร้องขอความเป็นธรรมนั้นให้พนักงานอัยการพิจารณาให้ความเป็นธรรมโดยให้คำนึงถึงข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอันสำคัญแก่คดีที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาได้คดีที่มีการร้องขอความเป็นธรรมในกรณีที่จะมีคำสั่งไม่ฟ้องทุกข้อหาหรือบางข้อหาให้ทำความเห็นในสำนวนแล้วเสนอตามลำดับชั้นถึงอธิบดีอัยการเพื่อพิจารณาสั่งทั้งคดีเมื่ออธิบดีอัยการมีคำสั่งประการใดก็ให้ปฏิบัติตามนั้นเนี่ยฮะกรณีที่มีคำสั่งฟ้องทุกข้อหาให้ดำเนินการให้ได้ตัวผู้ต้องหามายื่นฟ้องต่อศาลและให้ที่ทำบันทึกข้อความส่งคำร้องขอความเป็นธรรมสำเนาความเห็นและคำสั่งพร้อมทั้งสำเนารายงานการสอบสวนเสนออธิบดีอัยการเพื่อทราบในกรณีวรรค 5หากเป็นกรณีที่ต้องกลับความเห็นหรือกลับคำสั่งเดิมหรือถอนฟ้องให้นำความในวรรค 3ของข้อ10หรือข้อ132
มาบังคับใช้แล้วแต่กรณีนี่นะฮะแล้วก็มีความเห็นหนึ่งของศาสตราจารย์พิเศษอัตพลใหญ่สว่างคนนี้ก็เป็นอดีตอัยการสูงสุดนะฮะให้ความเห็นไว้ยาวแต่โดยสรุปก็คือว่าการร้องขอความเป็นธรรมจะมีขั้นตอนในการกลั่นกรองแล้วแต่ระเบียบในแต่ละเรื่องและการร้องขอความเป็นธรรมแม้ฟ้องศาลไปแล้วยังสามารถร้องเข้ามาได้ยกตัวอย่างหากมีการยื่นฟ้องศาลไปแล้วมีพยานหลักฐานที่ได้มาใหม่ซึ่งต้องยอมรับว่ามีการฟ้องคดีสู่ศาลแล้วจะมีการหยุดการสอบสวนทันทีแต่หากเกิดมีผู้หวังดีมีพยานหลักฐานที่แน่ชัดซึ่งผมมองว่าคือพยานหลักฐานที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งพยานบุคคลก็สู้ไม่ได้ก็สามารถร้องขอความเป็นธรรมได้แต่นี้คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันต้องดูว่าประเด็นที่ทางฝั่งทักษิณร้องขอความเป็นธรรมมันเป็นเรื่องอะไรใช่ถ้าเป็นเรื่องเดิมๆหรือดูแล้วเจตนาต้องการจะประวิงเวลายื้อเวลาไปเท่านั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยนะอัยการเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่นำผ่าแล้วก็นำตัวส่งศาลในวันที่18ที่จะถึงนี้นะสรุปแล้วเสียงแตกนะอัยการเนี่ยเสียงแตกนะท่านผู้ชมฮะเห็นไหมท่านตระกูลวินิจนัยภาคอดีตอัยการสูงสุดในยุคที่ทักษิณไปพูดเมื่อ 2558 นะครับเดือนพฤษภาคมครับแล้วตอนนั้นท่านตระกูลเนี่ยเป็นอัยการสูงสุดก็สั่งให้ตั้งกรรมการสอบนะครับแล้วท่านก็เกษียณไปมาส่งฟ้องนะครับในสมัยของอัยการสูงสุดที่ชื่อว่าร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพารนะครับก็มาสั่งฟ้อง2 คนนี้เป็นอัยการสูงสุดสั่งฟ้องนะครับแล้วก็มาตอนหลังนะครับทักษิณไม่ไปรับทราบข้อกล่าวหาไม่ไปฟังคำสั่งนะครับเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมบอกว่าเป็นโควิดและกำลังจะใกล้ถึงวันที่ 18 มิถุนายนนะก็เลยมีข่าวออกมาโดยเฉพาะหลังจากที่ไปงานบวชหลานของนายกนะครับอบต.นั่นแหละฮะก็มาพูดประมาณว่าคดีนี้ไม่มีมูลนะครับสืบทราบมาว่ามีพนักงานสอบสวนโดนข่มขู่โดยผู้บังคับบัญชาเขาก็เลยคิดกันว่าหลักฐานใหม่ที่ทักษิณมีและจะยื่นให้อัยการนะครับสูงสุดพิจารณาใหม่น่าจะเป็นเรื่องของการข่มขู่พนักงานสอบสวนตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะแต่มีข่าวแว่วๆว่าจะยื่นร้องขอความเป็นธรรมให้อัยการสูงสุดนั้นพิจารณาใหม่นะฮะก็เลยต้องติดตามดูซึ่งที่ผ่านมานะครับอัยการบอกว่ายื่นใหม่ไม่ได้เนี่ยนอกจากท่านตระกูลแล้วก็ยังมีท่านปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสก็บอกว่ายื่นไม่ได้ท่านตระกูลกับคุณปรเมศวร์เนี่ยอ้างเหมือนกันว่ามันเคยมีไปถึงขั้นศาลตัดสินแล้วนะว่ายื่นแล้วเนี่ยกลับไม่ได้กลับคำไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้อ้างลอยๆนะครับยกคำสั่งของศาลเลยนะว่าศาลเนี่ยเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาเห็นไหมท่านตระกูลก็บอกเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่3278/2522 โอ้โหนะครับเมื่ออธิบดีกรมอัยการชี้ขาดให้ฟ้องคดีตามความเห็นแย้งของอธิบดีกรมตำรวจแล้วคำสั่งชี้ขาดให้ฟ้องคดีของอธิบดีกรมอัยการเป็นอันถึงที่สุดพนักงานอัยการต้องฟ้องไปตามนั้นนะครับ29 พฤษภาคมอัยการสูงสุดท่านอำนาจเจตเจริญรักนะครับได้มีคำสั่งฟ้องทักษิณแล้วผิด112นะครับจะย้อนกลับไปนะบอกว่าเอาล่ะทักษิณบอกว่าจะยื่นขอความเป็นธรรมดูซิอะไรยังไงไม่ได้ไม่ได้แต่เมื่อวันที่11 มิถุนายนอัยการคนหนึ่งนะครับก็บอกว่าฟ้องได้นะครับร้องขอความเป็นธรรมได้อัยการคนนั้นก็คือคุณนาเคนทองไพรวันออกมาแถลงข่าวเลยนะครับเป็นอัยการประจำจังหวัดสำนักงานอัยการสูงสุดในฐานะรองโฆษกด้วยนะครับออกมาบอกว่าประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
แม้จะถูกอัยการสั่งฟ้องแล้วก็ตาม ยังสามารถยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมมาได้อีก ไม่มีกฎหมายหรือระเบียบอัยการสูงสุด ว่าด้วยการดำเนินคดีอาญาข้อใดห้ามไว้ โดยจะขึ้นอยู่กับเนื้อหา และพนักงานอัยการจะเป็นผู้พิจารณา ถ้าเป็นการยื่นพยานหลักฐานใหม่ ที่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้กระทำผิด พนักงานอัยการก็อาจจะพิจารณาชะลอการสั่งฟ้องออกไป แล้วสอบสวนใหม่ แต่ถ้าหนังสือร้องขอความเป็นธรรม มีเนื้อหาแค่ปฏิเสธไม่ได้ทำผิด หรือให้พิจารณาหลักฐานเก่าที่เคยสอบไปแล้ว ยื่นเพื่อเป็นการประวิงเวลา อันนี้พนักงานอัยการก็คงจะเดินหน้าต่อไปท่านนี้แหละฮะท่านนาเคนทองไพรวันท่านรองโฆษกบอกว่ายื่นมาได้ ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่นะครับ แต่ถ้าเป็นหลักฐานเก่าต้องการแค่ประวิงเวลานะฮะถ้าทักษิณดูแล้ว อันนี้ประวิงเวลานะฮะป่วยโควิดก็แล้ว อันนี้มารอบนี้ได้ถึงวันที่18บอกเอาอีกมีหลักฐานใหม่อีกอันนี้ก็อยู่ที่ศาลอยู่ที่ท่านอำนาจไม่ใช่อยู่ที่ศาลอยู่ที่ท่านอำนาจเจตเจริญรักท่านอัยการสูงสุดนะฮะลองดูฮะท่านผู้ชมฮะ18มิถุนายนนี้ก็รู้กันแต่ที่ผ่านมาอย่างที่บอกครับอัยการก็เสียงแตกนะฮะอัยการก็เสียงแตกแต่อัยการที่เห็นว่าสั่งรื้อฟื้นกลับคำไม่ได้เนี่ยหลายท่านนะแล้วก็เป็นอัยการอาวุโสด้วยเห็นไหมท่านตระกูลท่านหนึ่งท่านปรเมศก็ท่านหนึ่งท่านปรเมศบอกเลยนะฮะท่านปรเมศบอกว่าถ้ากลับมาสั่งไม่ฟ้องหรือว่ากลับไปถอยกลับเหมือนอย่างว่ายังไม่มีคำสั่งเนี่ยระวังนะติดคุกนะครับคุณประเมศบอกเลยติดคุกนะฮะหมายถึงอัยการนะ เพราะว่าศาลเคยตัดสินไว้แล้วว่าท่านกลับไม่ได้แล้วมันถึงที่สุดแล้วมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ